ช่องพิชคิทเช่นสวัสดีค่ะวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำทอดมันไส้ผักหรือว่าทอดมันห่อผักกันค่ะสูตรนี้คิดคำนวณแล้วต้นทุนไม่สูงค่ะนำไปทำขายจะได้กำไรดีมากเลยค่ะเพราะเราจะดัดแปลงการทำทอดมันจากปลากายเป็นการใช้หมูแทนค่ะไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันค่ะจะใช้เนื้อหมูบดครึ่งกิโลนะคะตามด้วยหมูเด้งครึ่งกิโลเหมือนกันค่ะและพริกแกงละเอียด200 กรัมค่ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะและผงปรุงรสเราใช้ผงปรุงรสรสดีรสหมูนะคะ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่2ฟองค่ะอันนี้เป็นแป้งนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่ลงไป6ช้อนโต๊ะค่ะและนำส่วนผสมทั้งหมดมาคลุกเคล้ารวมกันค่ะในการทำทอดมันขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะถ้าเพื่อนๆใช้วิธีการนวดโดยใช้มือก็พยายามนวดให้เนื้อทอดมันมีความเหนียวหน่อยนะคะเวลากินก็จะรู้สึกว่าเนื้อมีความเด้งค่ะวันนี้เราก็เลยใช้ทางลัดโดยการผสมหมูเด้งเข้าไปด้วยค่ะหลังจากที่เรานวดไปสักพักแล้วนะคะเราก็มาเตรียมผักที่จะใส่ลงไปผสมค่ะใส่ถั่วฝักยาวซอย1ถ้วยใช้ใบมะกรูดประมาณ 5-6 ใบนะคะเพื่อนๆอย่าลืมรูดแกนกลางออกนะคะหลังจากนั้นก็ซอยเป็นชิ้นเล็กใส่ผสมลงไปเลยค่ะและปั่นส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบตอนนี้เราได้เนื้อทอดมันที่เหนียวแล้วนะคะเราไปเตรียมน้ำจิ้มอาจาดสำหรับกินกับทอดมันกันค่ะส่วนผสมง่ายๆนะคะเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไป1ถ้วยค่ะตามด้วยน้ำส้มสายชู1ถ้วยเหมือนกันและเกลือครึ่งช้อนชาต้มให้เดือดและเคี่ยวสักพักให้มีความหนืดและปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นก่อนที่เราจะนำไปผสมกับผักนะคะผักที่เราจะใส่ในอาจาดนะคะก็จะมีแตงกวาหอมแดงพริกชี้ฟ้าแค่นี้ก็จะได้สูตรอาจาดที่อร่อยแล้วค่ะในส่วนของผักที่เราจะนำมาห่อเป็นไส้ทอดมันกันนะคะก็จะมีกระเจี๊ยบข้าวโพดถั่วฝักยาวเห็ดชีเมจิแล้วก็จะมีออปชั่นเสริมเป็นไข่นกกระทาค่ะหรือใครจะนำไข่เยี่ยวม้ามาเพิ่มเติมก็ได้นะคะสำหรับการห่อผัก1ชิ้นเราจะใช้ทอดมันประมาณ20 กรัมค่ะบี้ให้เป็นลักษณะแบนๆแล้วก็นำผักลงไปห่อได้เลยค่ะผักที่มีลักษณะเป็นแท่งยาวแบบนี้ก็สามารถห่อได้ง่ายหน่อยค่ะเราจะห่อไว้หลายๆชิ้นก่อนนะคะแล้วค่อยนำลงกระทะทอดพร้อมกันค่ะปริมาณทอดมันที่เราทำวันนี้นะคะก็จะน้ำหนัก 1,200 กรัมสามารถทำทอดมันไส้ผักได้ประมาณ60ชิ้นเลยนะคะต้นทุนต่อชิ้นเมื่อเรานำมาห่อผักแล้วก็ประมาณ 3-4 บาทค่ะราคานี้คือคิดโดยรวมกับน้ำอาจาดแล้วนะคะเพราะว่าต้นทุนในการทำน้ำอาจาดก็ไม่แพงค่ะเมื่อเรานำไปทอดขายก็ขายชิ้นละ10 บาทถึง12 บาทก็เห็นกำไรเน้นๆเลยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับหมูที่เพื่อนๆซื้อด้วยนะคะราคาหมูบดตามตลาดสดทั่วไปมันจะมีแบบราคากิโลกรัมละ90 บาทเราใช้แค่ครึ่งกิโลก็45 บาทเองค่ะหมูบดมันจะมีหลายประเภทนะคะประเภทผสมมันเยอะผสมเนื้อไก่มันก็จะราคาถูกค่ะอย่างเช่นที่เรานำมาวันนี้ก็คือซื้อมาครึ่งกิโลราคา45 บาทแม่ค้าก็จะบอกตรงๆเลยค่ะว่าเขาจะผสมเนื้อไก่ด้วยต้นทุนก็จะราคาต่ำหน่อยค่ะสำหรับทอดมันห่อผักตามตลาดทั่วไปยังไม่ค่อยมีใครทำขายนะคะก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจเลยค่ะ
หรือเพื่อนๆจะนำทอดมันสูตรนี้ไปห่อกับไข่เยี่ยวม้าหรือว่าไปเสียบกับไม้นำไปย่างเป็นแจงร้อนก็ได้นะคะ ในคลิปตอนนี้จะเป็นการห่อเห็ดชิมาจิค่ะก็จะรู้สึกว่ามันห่อยากหน่อยนะคะเพราะว่าเห็ดมันมีลักษณะสั้นเกินไปค่ะเวลาเพื่อนๆซื้อแนะนำให้ซื้อเป็นต้นยาวหน่อยนะคะเพื่อจะได้ง่ายในการห่อค่ะห่อได้เยอะแล้วทีนี้เราไปทอดกันค่ะเราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอดนะคะทอดแค่ประมาณ1 นาทีก็สุกแล้วค่ะทุกอย่างเป็นผักที่สุกง่ายอยู่แล้วทอดแค่แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะไม่แนะนำให้ทอดนานเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวผักจะเหี่ยวแล้วก็ดำด้วยค่ะที่เพื่อนๆเห็นเป็นก้อนนี้เรานำเห็ดมาขยำกับทอดมันเลยค่ะปั้นเป็นก้อนแบบนี้เลยเพราะว่าเห็ดมันสั้นค่ะมันห่อยากรับรองว่าเพื่อนๆนำทอดมันสูตรนี้ไปขายอร่อยแน่นอนค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ